สวัสดีครับ What is this นี้คืออะไรในวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมารู้จักกับคุณลุงคนหนึ่งที่ทุกๆปีเขาจะออกมาพบปะผู้คนในช่วงเดือนธันวาคมที่มีอากาศหนาวเย็นและบรรยากาศชวนเฉลิมฉลองอย่างนี้ล่ะครับแต่เดี๋ยวก่อนครับถึงแม้ว่าเพื่อนๆจะคุ้นหน้าคุ้นตากับรูปร่างลักษณะของเขาแต่ What is this ของเราไม่ง่ายขนาดนั้นเขาไม่ใช่ซานตาคลอสหรอกครับเพราะถ้าเพื่อนๆสังเกตสักนิดนึงก็จะเห็นว่าเขามีรูปร่างกำยำสูงใหญ่น่าเกรงขามไม่ได้ดูปุ้มปุ้ยน่ารักน่ากอดขนาดนั้นแถมยังไอ้หนวดเคราสีเงินขาวยาวกว่าของซานตาคลอสใส่ชุดโทนสีฟ้าเงินขาวน้ำเงินที่ยาวกรอมเท้าดูอบอุ่นกว่าชุดของซานตาคลอสมากทั้งหมวกที่ไม่มีปลายแหลมและผู้ห้อยถุงมือแบบ4 นิ้วติดกันแยกจากนิ้วโป้งและรองเท้าบูทต่างก็ล้วนทำจากขนสัตว์และเขาก็ไม่ได้ใส่แว่นตาและไม่สูบไป๊ป์ด้วยนะครับแต่จะถือไม้เท้าวิเศษอันนึงเอาไว้ตลอดเวลาเพื่อใช้สร้างหิมะนอกจากนั้นเขาจะเดินทางไปบนพื้นดินด้วยเลื่อนน้ำแข็งที่เทียมด้วยม้า3 ตัวเรียงกันเป็นแนวหน้ากระดานและมีหญิงสาวหน้าตาน่ารักวัยละอ่อนเป็นผู้ช่วยไปไหนไปด้วยกันเสมอเอาละสิเพื่อนๆคิดว่าพอจะรู้จักคุณลุงคนนี้และประวัติหรือตำนานของเขากันบ้างไหมล่ะถ้ารู้จักก็ช่วยคอมเมนต์มาเล่าสู่กันฟังหน่อยนะครับเพราะมันมีหลากหลายเวอร์ชั่นมากๆเลยผมอาจจะหามาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันได้ไม่หมดแต่ที่สำคัญอย่าลืมบอกด้วยนะครับว่าลุงเขามีชื่อว่าอะไรมาถึงตรงนี้ถ้าเพื่อนๆยังไม่อยากฟังเฉลยหรืออยากจะลองไปเดาดูเองก่อนก็ขอให้หยุดคลิปไว้ตรงนี้ได้เลยนะครับหรือจะปิดคลิปไปก่อนก็ได้เอาไว้คิดออกแล้วค่อยกลับมาดูกันต่อเอาล่ะทีนี้ผมจะเฉลยแล้วนะครับชื่อของลุงเขาก็คือเดียตมาโรสนั่นเองซึ่งอันนี้ผมขอเรียกตามภาษารัสเซียนะครับแรกเริ่มเดิมทีแล้วลุงเขาเป็นพ่อมดแห่งฤดูหนาวหรือเทพแห่งฤดูหนาวตามตำนานของชาวสลาฟชาวพื้นเมืองที่อาศัยกระจายอยู่ทั่วไปในยุโรปกลางและยุโรปตะวันออกทำให้ลุงเขามีชื่อเรียกอื่นๆที่เพี้ยนไปตามแต่ละประเทศและท้องถิ่นอีกมากมายซึ่งผมขออนุญาตละเอาไว้นะครับแต่ทั้งหมดนั้นก็มีความหมายใกล้เคียงกันครับประมาณว่าพ่อปู่น้ำค้างแข็ง Father Frost หรือ Grandpa Frost พ่อปู่หิมะ Father Snow ราชาน้ำค้างแข็ง King Frost ผู้อาวุโสแห่งเหมันตฤดู Winter Old Man หรือเจ้าแห่งความหนาวเย็น Master of Cold เป็นต้นตำนานของชาวสลาฟนี้มีมาเป็นพันๆปีแล้วนะครับยาวนานกว่าตำนานของซานตาคลอสที่พัฒนามาจากเรื่องราวของเซนต์นิโคลัสมากดังนั้นเรื่องราวของลุงเขาก็จะมีหลากหลายเวอร์ชั่นซึ่งผมขอหยิบยกมาเล่าให้เพื่อนๆฟังสัก 2-3 เวอร์ชั่นนะครับเวอร์ชั่นแรกเล่าว่าลุงเขาอาศัยอยู่ในป่าและจะคอยลักพาตัวเด็กดื้อไปซ่อนไว้ทำให้หาทางกลับบ้านไม่ได้เพื่อนๆลองนึกดูสิครับป่าเปลี่ยวทึบหนาวขาวโพลนไปทุกที่มันน่ากลัวนะครับแล้วลุงเขาก็จะนำทางพาเด็กดื้อกลับบ้านก็ต่อเมื่อพ่อแม่ของเด็กเหล่านั้นนำเอาของขวัญของมีค่ามาวางไว้ในป่าเพื่อเป็นค่าไถ่ตัวนะครับอีกเวอร์ชั่นหนึ่งที่ดังกว่าเล่าว่าลุงเขาอาศัยอยู่ในป่าเหมือนกันโดยจะคอยช่วยเหลือคนที่มีจิตใจดีที่หลงทางเข้ามาในป่าแต่ถ้าเป็นคนที่จิตใจไม่ดีแล้วล่ะก็โดยมีเรื่องราวอยู่ว่าครอบครัวหนึ่งประกอบด้วยพ่อแม่ลูกสาวของพ่อที่เกิดจากภรรยาคนก่อนและลูกสาวคนเล็กที่เกิดจากภรรยาคนใหม่นี้แน่นอนครับว่าในพล็อตเรื่องแบบนี้จะต้องมีแม่เลี้ยงใจร้ายที่สปอยลูกสาวของตัวเองจนเสียผู้เสียคนพ่อที่กลัวเมียเสียเหลือทนและลูกสาวคนโตที่แสนดีถูกโขกสับใช้งานหนักและกลั่นแกล้งสารพัดทำอะไรก็ไม่เคยถูกใจนางแม่เลี้ยงอย่างกระดาวพระศุกร์เลยนะครับจนวันหนึ่งนางแม่เลี้ยงใจร้ายก็สั่งให้สามีของตัวเองเอาลูกสาวคนโตไปทิ้งไว้ในป่าโดยไม่ให้เครื่องกันหนาวหรืออาหารใดๆไปด้วยเลยไอ้พ่อก็กลัวเมียเสียจนยอมเอาลูกสาวของตัวเองไปทิ้งไว้ในป่าพอยามค่ำคืนคืบคลานเข้ามาเจ้าหนูน้อยก็ได้แต่ขดตัวนอนหนาวเจียนตายอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่
จนเดียดมาโรสผ่านมาพบเข้าและเข้าไปทักทายหนูน้อยของเราที่จวนจะสิ้นสติแล้วก็ยังอุตส่าห์ตอบกลับด้วยความสุภาพและแสดงน้ำใจแก่เดียดมาโรสเขาจึงได้มอบเสื้อผ้ากันหนาวที่สวยงามและหีบทองคำที่บรรจุสมบัติอันมีค่าให้แก่เธอและในวันรุ่งขึ้นนางแม่เลี้ยงใจร้ายก็สั่งให้สามีไปเอาศพของลูกสาวเขากลับมาทำพิธีศพโดยหวังว่าจะได้รับความช่วยเหลือเป็นอาหารและเงินทองจากเพื่อนบ้านแต่เมื่อเขาพาลูกสาวกลับมาพร้อมกับเสื้อผ้าชั้นดีและสมบัติมากมายนางแม่เลี้ยงก็เกิดความอิจฉาและเกิดความโลภขึ้นจึงได้สั่งให้สามีพาลูกสาวคนเล็กไปปล่อยเอาไว้ณจุดเดียวกันกับที่ปล่อยลูกสาวคนโตไว้เมื่อวานนี้บ้างสามีก็ยังทำตามอีกแต่ครั้งนี้เมื่อเดียดมาโรสมาถึงเจ้าลูกสาวคนเล็กกลับเกรี้ยวกราดและหยาบคายใส่เขาเป็นอย่างมากดังนั้นเขาจึงสาปให้เธอถูกแช่แข็งจนสิ้นชีวิตลงพอเช้าวันรุ่งขึ้นนางแม่เลี้ยงใจร้ายก็สั่งให้สามีไปรับลูกสาวคนเล็กกลับมาปรากฏว่าเธอกลับมาในสภาพที่ไร้ลมหายใจแล้วนางแม่เลี้ยงก็เสียใจมากโผล่เข้าไปกอดลูกสาวตัวเองแต่ด้วยคำสาปของเดียดมาโรสจึงทำให้เธอนั้นแข็งตายไปพร้อมกับลูกสาวของเธอเป็นยังไงครับดาร์กพอไหมถ้ายังดาร์กไม่พอก็ยังมีอีกเวอร์ชันหนึ่งนะครับที่เท้าความย้อนไปถึงสมัยที่ลุงเขายังเป็นเทพแห่งความหนาวเย็นผู้โหดร้ายของชาวสลาฟแต่อันเนี้ยผมขอไม่เล่าดีกว่าเพราะว่ามันโหดสัตว์รัสเซียมากๆเลยโหดถึงขั้นฆ่ายกครัวกันเลยนะครับถ้าเพื่อนๆอยากรู้ก็ลองไปเสิร์ชหาในอินเทอร์เน็ตได้นะครับอย่างไรก็ตามเพื่อนๆจะเห็นว่าเมื่อเวลาผ่านไปเดียดมาโรสก็ดูจะค่อยๆเป็นมิตรกับผู้คนมากขึ้นจนถึงช่วงปลายคริสตศตวรรษที่19ที่ศาสนาคริสต์และเรื่องราวของเซนต์นิโคลัสได้เข้ามามีอิทธิพลในยุโรปเป็นอย่างมากทำให้เดียดมาโรสต้องเริ่มออกมาแจกของขวัญให้กับเด็กๆบ้างแล้วไม่อย่างนั้นแล้วก็เสียคะแนนนิยมแย่เลยแฮ่และเรื่องราวของเดียดมาโรสก็มาถึงจุดพีคเมื่อมีการนำมาทำเป็นละครเวทีโอเปร่าและแนะนำสโนว์เมเดนหลานสาวของเขาที่ชื่อว่าซาเนียวอเรชกาเข้ามาเป็นผู้ช่วยในการแจกของขวัญให้กับเด็กๆในช่วงเทศกาลคริสต์มาสด้วยและในตอนนี้เองครับที่เครื่องแบบของเดียดมาโรสเริ่มจะมีสีสันมากขึ้นคือมีการแซมเอาสีแดงเข้าไปด้วยจนมาถึงช่วงต้นคริสตศตวรรษที่20ที่สหภาพโซเวียตเรืองอำนาจแน่นอนครับว่าแนวคิดของคอมมิวนิสต์นั้นจะแอนตี้ทุกสิ่งอย่างที่เกี่ยวข้องกับนายทุนและศาสนาเดียดมาโรสและสเนียวเรชกาจึงโดนหางเลขถูกแบนไปพร้อมๆกับเทศกาลคริสต์มาสด้วยคงเหลือไว้เพียงแค่เทศกาลปีใหม่เท่านั้นแต่นั่นก็ไม่สามารถลบล้างวัฒนธรรมและความเชื่อของชาวสลาฟที่มีมาต่อเนื่องยาวนานเป็นพันๆปีได้สุดท้ายรัฐบาลโซเวียตก็ทำได้แค่ยกเลิกเทศกาลคริสต์มาสไปและยอมเปลี่ยนปู่หลานคู่นี้ให้มาเป็นสัญลักษณ์ของเทศกาลปีใหม่แทนผมลืมบอกไปครับว่าเวลาที่ปู่หลานคู่นี้จะเข้ามาให้ของขวัญเด็กๆนะครับพวกเขาจะเดินเข้ามาทางประตูหน้าบ้านเลยไม่ต้องมุดปล่องไฟเข้ามาให้เลอะเทอะแล้วก็จะวางเอาไว้ใต้ต้นปีใหม่ไม่ได้เอาไปใส่ไว้ในถุงเท้านะครับมันเหม็นแฮ่นิดนึงครับชาวรัสเซียจะเรียกเจ้าต้นนี้ว่าต้นปีใหม่ไม่ได้เรียกว่าต้นคริสต์มาสนะครับคือมันเป็นวัฒนธรรมตกทอดมาจากยุคคอมมิวนิสต์นะครับและในปัจจุบันประเทศรัสเซียก็ได้นำเอาปู่หลานคู่นี้มาเป็นตัวแทนในการฟื้นฟูและเผยแพร่วัฒนธรรมของชาวสลาฟซะงั้นประมาณว่าอยากจะมีซอฟต์พาวเวอร์กับเขาบ้างแล้วก็ยังประกาศให้เมืองเวลิกีอุสยุกเป็นที่อยู่อย่างเป็นทางการของเดียดมาโรสด้วยซึ่งทำให้มันกลายเป็นเมืองท่องเที่ยวที่โด่งดังและมีจดหมายจากเด็กๆทั่วโลกส่งมาที่นี่หลายล้านฉบับแล้วนะครับส่วนประเทศอื่นๆที่แยกออกมาจากสหภาพโซเวียตนั้นต่างก็มีวิวัฒนาการของเดียดมาโรสแตกต่างกันไปเช่นในโครเอเชียเขาได้กลายเป็นพระเยซูน้อยที่มาแจกของขวัญให้กับเด็กดีและมาพร้อมกับเจ้าปีศาจแครมปัสที่มาลงโทษเฆี่ยนตีเด็กเกเรอีกด้วยสุดท้ายก่อนจากกันในวันนี้ผมก็อยากจะขอกำลังใจจากเพื่อนๆในการเสาะหาตำนานและเรื่องราวต่างๆมาทำคลิปเล่าสู่กันฟังให้เพื่อนๆได้เพลิดเพลินและรู้จักพวกมันกันมากขึ้นอย่างนี้ต่อไปโดยการช่วยกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนสวัสดีครับ